ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาป่าพงสมาธิถ้าเราทำได้ดีทำสม่ำเสมอรู้ลมหายใจสม่ำเสมอเป็นปกติเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าถึงปฐมฌานได้ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานสมาธิมีสมาธิสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเนี่ยก็คือสามารถที่จะคือเป็นได้ทุกขณะนะทุกขณะที่เราประพฤติมรรคมีองค์8เนี่ยก็ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเราเห็นการเกิดดับเรามีใจจดจ่อตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวเช่นมีการทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลานี่เป็นสัมมาสมาธิละสัมมาสมาธิอันนี้ที่ยังไม่ขึ้นถึงปฐมฌานที่ยังไม่เข้าสู่ปฐมฌานแต่เพียงพอต่อการหลุดพ้นพระองค์ก็จัดว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเป็นกลุ่มทุกขาปฏิปทาขิปปาปิญญาปฏิบัติลำบากสำเร็จเร็วเป็นกลุ่มทุกขาปฏิปทาทันทาปิญญาปฏิบัติลำบากสำเร็จช้าสำเร็จเหมือนกันมีทั้งเร็วทั้งช้าความเร็วความช้าในปฏิปทาที่ปฏิบัติลำบากเนี่ยแล้วจะสำเร็จเร็วหรือช้านั้นขึ้นอยู่กับอินทรีย์5คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาขึ้นอยู่กับอีก5ตัวนี้ถ้าเป็นสุขาปฏิปทาเนี่ยจะเป็นผู้ที่เข้าฌาน1 2 3 4ได้ผู้ที่เข้าฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ตอนนี้ฌาน1 2 3 4นั้นมีคุณสมบัติอย่างไรรู้ได้อย่างไรว่าเราเข้าถึงแล้วให้สังเกตในสิ่งที่พระศาสดาให้เราสังเกตคืออารมณ์อะไรมันดับลงไปนะเราดับอารมณ์อะไรได้นะเช่นว่าดับกามสัญญาได้นะหรือดับอกุศลวิตกนะอกุศลวิตกทั้งหลายเนี่ยการพยาบาทเบียดเบียนถ้าเราวางได้ละได้แล้วเรามีวิตกวิจารวิตกวิจารก็คือการคิดใกล้ควรในเรื่องธรรมะอย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอจะวิตกให้วิตกว่านี้คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์วิจารณ์ก็คือใคร่ควรต่อวิตกเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องอริยสัจสี่ขึ้นมาแล้วก็ใคร่ควรว่าทุกข์คืออะไรเหตุเกิดคืออะไรความดับคืออะไรวิธีดับคืออะไรหรือใคร่ควรในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทใคร่ควรโดยความเป็นธาตุว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นเพียงธาตุ4ดินน้ำไฟลมหรือวิญญาณเนี่ยก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรเป็นธาตุรู้เป็นธาตุที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาหรือพิจารณาโดยความเป็นอายตนะวิตกวิจารณ์ขึ้นมาอย่างนี้ใคร่ควรแล้วเห็นตามความเป็นจริงเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นอันนี้เป็นปฐมฌาน พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ามหาราชะเมื่อภิกขุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้ง5เหล่านี้ที่ตนละได้แล้วอยู่ปราโมทย์ย่อมเกิดเมื่อปราโมทย์เกิดปิติย่อมเกิดกายของผู้มีใจปิติย่อมสงบระงับกายของผู้มีกายสงบระงับย่อมเสวยสุขจิตของผู้มีความสุขย่อมตั้งมั่นภิกขุนั้นเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุฌานที่1ซึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้นส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีปิติมันจะเกิดทั่วร่างกายของเรา
พระองค์อธิบายตัวปิติอันเนี้ยด้วยอุปมานะไม่ได้อธิบายว่ามันจะมีอาการอย่างไรนะแต่พระองค์จะใช้อุปมาแทนพระองค์บอกว่ามหาราชะเปรียบเหมือนนายช่างอาบก็ดีหรือลูกมือของเขาก็ดีเป็นคนฉลาดโรยผงที่ใช้สำหรับถูตัวในเวลาอาบน้ำลงในขันสำริดแล้วพรมน้ำหมักไว้ครั้นเวลาเย็นก้อนผงออกยางเข้ากันซึมทั่วกันแล้วจับกันทั้งภายในภายนอกไม่ไหลหยดฉันใดมหาราชะภิกขุประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกันอันนี้มันก็จะ ไปทั่วร่างกายของเราด้วยการที่เราเนี่ยวางอารมณ์ละอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหลายแล้วเราก็ใคร่ควรทำที่เป็นอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทนะเป็นธาตุเป็นอายตนะอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้นะหรือใคร่ควรในข้อธรรมแต่ละอย่างดังที่กล่าวมานี้เนี่ยแล้วเราเข้าใจเกิดปิติเกิดความสุขลักษณะอาการอย่างนี้พระองค์เรียกว่าปฐมฌานจัดเป็นสัมมาสมาธิในอริยมรรคมีองค์8เนี่ยพระองค์ตรัสสัมมาสมาธิก็คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานปฐมก็คือ1ทุติคือ2ตติคือ3จตุตคือ4ก็คือฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4ดังนั้นนี่คือข้อธรรมที่เราละได้และข้อธรรมที่เรามีข้อธรรมที่เราละได้และข้อธรรมที่เรามีข้อธรรมที่เรามีก็คือมีวิตกวิจารปิติสุขอันเกิดจากวิเวกเราหลีกออกจากบ้านจากเรือนมาท้องถ้ำเฉงื้อมผาป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลมฟางเรือนว่างโคนไม้เข้ามาในป่าเราก็นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกถ้าไม่เข้าถึงปฐมฌานแล้วแต่จิตยังพอใจอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้อยู่แค่นี้ได้ไหมก็ได้นะเป็นความตั้งมั่นของจิตเหมือนกันแล้วคอยเห็นการเกิดดับคอยเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันว่าจิตที่รู้ลมอยู่เฉยๆเนี่ยดูซิมันอยู่ตลอดไหมถ้ามันไม่ตลอดเนี่ยมันหลุดไปรับรู้เรื่องอะไรเช่นไปคิดเรื่องอดีตขณะที่คิดนั้นเนี่ยเราลืมลมหายใจแล้วจิตไม่รู้ลมแล้วไปรู้ความคิดวินาทีนั้น วิญญาณปฏิทิตังนะในความคิดตรงนี้ในอารมณ์อันนี้วิญญาณดับจากการตั้งอาศัยในลมหายใจไปแล้ววิญญาณดวงใหม่เกิดขึ้นในอารมณ์อันใหม่รับรู้ว่าขณะเนี้ยนะกำลังมีความคิดนี้ขึ้นมาเรามีความรู้ตัวรู้ว่านี่ไม่ใช่ลมหายใจรีบละรีบทิ้งแล้วกลับมารู้ลมวิญญาณดวงที่รู้ลมวิญญาณดวงที่รู้ความคิดก็ดับไปแล้ววิญญาณสัตว์ก็มาเกาะวิญญาณดวงใหม่ที่กำลังกลับมารู้ลมหายใจครั้งหนึ่งดังนั้นจิตจะมีการเกิดดับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานี่ก็เป็นความจริงของจิตที่พระศาสดาได้อธิบายเอาไว้เพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปเพ่งพิสูจน์
ว่าจิตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงไหมมันเปลี่ยนแปลงจริงไหมมันเปลี่ยนเร็วไหมเร็วมันเปลี่ยนจริงไหมมันเปลี่ยนจริงเวลามันเปลี่ยนเนี่ยอารมณ์หนึ่งหายไปใช่ไหมอารมณ์ใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมใช่เคยรู้ลมหายใจก็หายไปไม่ได้เคยคิดก็เริ่มมีการคิดพอคิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้มีกำลังทิ้งทีเดียวบางทีก็คิดต่อไปสักพักหนึ่งรู้ตัวมาก็ทิ้งแล้วกลับมารู้ลมเนี่ยการที่เราทำแค่นี้เราจะเห็นว่าจิตหรือผู้รู้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งขององค์ความรู้เดี๋ยวมาตั้งในความคิดเดี๋ยวมาตั้งในรูปคือลมหายใจเดี๋ยวหลุดไปตัวความคิดอีกละเดี๋ยวกลับมารูปเปลี่ยนไปเป็นมาอย่างนี้ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วอยู่กับลมคอยเห็นอย่างนี้เกิดดับก็เพียงพอละชื่อว่ากำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ ลมก็เป็นส่วนหนึ่งของรูปดับนามเกิดพอดึงกลับมาลมนามดับรูปเกิดหลุดไปอีกรูปดับนามเกิดพอดึงกลับมานามดับรูปเกิดดังนั้นนามรูปจะเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเลยต่อไปเราก็จะเข้าใจว่าไม่ว่ารูปหรือนามก็ตามมีลักษณะของความเป็นอริยสัจสี่ที่เหมือนกันคือมีสมุทัยเกิดมีนิโรธคือดับอย่างนี้ อันนี้แหละที่พระองค์ตรัสว่าธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏเมื่อจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยอยู่กับลมหายใจเข้าออกปุ๊บธรรมทั้งหลายปรากฏแล้วคือสัจจะความจริงทั้งหลายมันจะปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยนแล้วสิ่งหนึ่งจะดับไปสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งดับไปสิ่งใหม่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าใครสามารถมีกำลังสมาธิได้มากกว่านั้นก็จะเข้าถึงปฐมฌานดังนั้นจะเข้าถึงปฐมฌานเราก็ต้องใคร่ควรทำละอกุศลได้ละออกมาได้ความวิเวกหลีกเล้นอยู่ผู้เดียวโคนไม้ท้องถ้ำเชิงเงื้อมผาป่าช้าที่แจ้งลำฟางนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บรู้ลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งได้ปฐมฌานคิดใคร่ควรทำวิตกวิจารเกิดปิติเกิดสุขเป็นปฐมฌานปฐมฌานน่ากลัวไหมไม่ต้องน่ากลัวต้องบอกว่าเป็นสุขที่ไม่ควรกลัวเสพมากทำมากเจริญมากได้เพียงแต่ว่าไม่ให้ติดมันการติดคืออะไรการติดคือการพอใจในรสอร่อยสุขอันเกิดจากสมาธิเสพมากทำมากเจริญมากได้ไม่ควรกลัวแต่ถ้าติดมันยังไม่ใช่นิพพานเราจะไปพอใจอยู่แค่นั้นดังนั้นพระศาสดาก็เลยให้เราวางความพอใจในปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาเวทิตคือให้วางความพอใจในโลกทั้งปวงเลยวางหมดเวลาได้ปฐมฌานแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือพยายามเห็นการเกิดการดับในปฐมฌานตัวปฐมฌานเองก็เกิดดับและธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในปฐมฌานนั้นก็ยังเกิดดับอยู่ทีนี้มาข้อต่อไปพระองค์บอกว่ามหาราชาข้ออื่นยังมีอีกภิกขุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สองดังนั้นถ้าเราเนี่ยเห็นโทษของวิตกวิจารรู้ว่ามันมีความเกิดและมีความดับไปเป็นธรรมดาเราก็วางวิตกวิจารละอกุศลได้แล้วนะการพยาบาทเบียดเบียนวางได้แล้วมาเกาะอยู่กับลมการขนส่งต่างๆอะไรดีขึ้นก็มาเลยนะเราก็สังเกตดูนะจิตมันส่งออกไปทางไหนนะโผล่ไปตรงไหนมีอะไรมาอะไรไปอะไรหายไปอะไรเกิดขึ้นส่งออกไปทางไหนนะ
รับอะไรเข้ามาอะไรหายไปนะเราก็ดูคอยสังเกตอยู่ในจิตนี่แหละไม่ต้องไปสังเกตที่ไหนสังเกตดูไปเรื่อยๆบางทีเราก็นึกว่ามันโผล่ขึ้นมาอันนี้มันโผล่ขึ้นมาแต่จริงๆจิตเราไปรับรู้นะตอนนี้ถ้าเราเนี่ยเห็นโทษของวิตกวิจารณ์ว่าวิตกวิจารณ์เนี่ยมันก็เป็นของเกิดดับอีกเราก็ทิ้งมันไม่สนใจถ้าเราทิ้งวิตกวิจารณ์ได้เนี่ยพระองค์ก็บอกว่าเราจะเข้าสู่ทุติยฌานฌานที่สองภิกขุเพราะสงบวิตกวิจารณ์เสียได้จึงบรรลุฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารณ์มีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เธอประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิเมื่อกี้จะเป็นเกิดแต่วิเวกนะอันนี้จะเกิดแต่สมาธิส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีพระองค์เปรียบเหมือนอะไรพระองค์บอกว่ามหาราชะเปรียบเหมือนห้วงน้ำอันลึกมีน้ำอันพุ่งไม่มีปากทางน้ำเข้าทางทิศตะวันออกทิศใต้ตะวันตกและทิศเหนือและฝนก็ไม่ตกเพิ่มน้ำให้แก่ห้วงน้ำนั้นตลอดการโดยการท่อน้ำเย็นพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำประพรมทำให้ชุ่มถูกต้องห้วงน้ำนั้นเองส่วนไหนๆของห้วงน้ำนั้นที่น้ำเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีข้อนี้เป็นฉันใดมหาราชะภิกขุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีนะฌานนั้นเหมือนกันนี่เป็นฌานที่สองทุติยฌานอันนี้จะมีแต่ปิติสุขอันเกิดแต่สมาธิพระองค์ก็อุปมาเหมือนทานน้ำเย็นเนี่ยพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำแล้วทำให้ห้วงน้ำที่มันเหลือน้ำอีกไม่มากเนี่ยไม่ใช่เหลือน้ำอีกไม่มากก็คือมันน้ำเนี่ยมันไม่ได้ไหลเข้าไหลออกมามันปิดหมดนะฝนไม่ได้ตกแล้วเป็นน้ำที่นิ่งห้วงน้ำอันลึกมีน้ำอันพุ่งไม่มีปากทางน้ำเข้าทางทิศตะวันออกใต้ตะวันตกทิศเหนือเราสังเกตนะอันนี้พระองค์ก็จะตรัสทิศเนี่ยวนจากตะวันออกไปใต้ไปตะวันตกไปทิศเหนือฝนก็ไม่ได้ตกเพิ่มน้ำให้แก่ห้วงน้ำนั้นตลอดการโดยการแล้วก็มีท่อน้ำเย็นหรือทานน้ำเย็นเนี่ยพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำดังนั้นในห้วงน้ำลึกที่นิ่งสนิทอยู่เนี่ยมันก็จะเย็นไปทั้งห้วงน้ำค่อยๆเย็นไปนี่เป็นการเย็นจากในภายในแล้วโยมสังเกตดูว่าในกรณีของปิติอันเกิดจากปฐมฌานกับอาการของทุติยฌานที่มีปิติสุขอันเกิดจากสมาธิพระองค์ตรัสไม่เหมือนกันแล้วไม่ได้อธิบายอาการว่าเป็นยังไงแต่ใช้อุปมาแทนอุปมาปฐมฌานก็เหมือนประพรมด้วยเครื่องอาบที่พรมน้ำหมักไว้ก้อนผงสำหรับถูตัว
พอโดนน้ำเนี่ยมันก็ชุ่มนะเชื่อมกันเป็นยาง แล้วก็พอจะอาบน้ำก็เอามาปะพรมกายเนี่ยนะให้ชุ่มให้ทั่วเนี่ยลักษณะของปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกก็เป็นลักษณะอย่างนี้แต่ของฌานที่สองนั้นไม่มีวิตกวิจารแล้วแต่มีปิติและสุขอยู่แต่เป็นปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิถ้าปฐมฌานเป็นปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกมุมต่างกันนิดนึงพอเกิดแต่สมาธิพระองค์ก็ปรับอุปมาเป็นห่วงน้ำที่มีทานน้ำเย็นเนี่ยไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงน้ำทั้งหมดในทานน้ำนั้นในบ่อนั้นก็จะเย็นฉ่ำไปหมดเลยข้อนี้เป็นฉันใดมหาราชะภิกขุประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกันทีนี้มาดูฌานที่สามอันนี้แค่เรารู้ลมหายใจนะรู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปเองของมันฌานที่หนึ่งที่สองที่สามหน้าที่ของเราคือโกรธใครโมโหใครดีใจเสียใจนี่ทิ้งหมดนะกามพยาบาทเบียดเบียนทิ้งหมดแล้วก็พอใจอยู่กับลมหายใจเข้าออกจะหลุดไปคิดก็ให้คิดใคร่ควรทำเลยอสุภะพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาทให้เข้าใจแล้วให้เกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นมหาราชข้ออื่นยังมีอีกเพราะความจางคลายดับไปแห่งปิติเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายจึงบรรลุฌานที่สามปิติจางคลายไปเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายนี่บรรลุฌานที่สามดูต่อมานะเพราะความจางคลายไปแห่งปิติเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายจึงบรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่อริยะกล่าวว่าผู้ได้บรรลุฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้เธอประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยสุขหาปิติมิได้ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่สุขหาปิติมิได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีนั้นสุขที่ปราศจากปิติไม่ถูกต้องกายเนี่ยไม่มีถูกต้องหมดอาการของการถูกต้องด้วยสุขอันหาปิติมิได้เนี่ยเป็นอย่างไรพระองค์บอกว่ามหาราชะเปรียบเหมือนในหนองบัวอุบลหนองบัวปทุมหนองบัวบุญทริกมีดอกอุบลดอกปทุมดอกบุญทริกบางเหล่าที่เกิดอยู่ในน้ำเจริญในน้ำยังขึ้นไม่พ้นน้ำจมอยู่ภายใต้อันน้ำเลี้ยงไว้ดอกบัวเหล่านั้นจะถูกน้ำเย็นแช่ชุ่มถูกต้องตั้งแต่ยอดตลอดรากส่วนไหนๆของดอกบัวเหล่านั้นทั่วทั้งดอกที่น้ำเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีข้อนี้เป็นฉันใดมหาราชะภิกขุประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยสุขหาปิติมิได้ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่สุขหาปิติมิได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉะนั้นเหมือนกันอันนี้เป็นอุปมาของฌานที่สามตติยฌานนะดอกบัวต่างๆที่ชุ่มแช่อยู่ในน้ำนะตลอดตั้งแต่รากยันปลายดอกเนี่ยส่วนไหนที่ไม่ถูกต้องห่วงน้ำเย็นแล้วเนี่ยไม่มีข้ออื่นอีก อันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายของจัตตารโรชานังฌานทั้งสี่
องค์บอกว่ามหาราชาข้ออื่นยังมีอีกเพราะภิกขุละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในการก่อนจึงบรรลุจตุตฌานอันไม่ทุกข์ไม่สุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่เธอนั้นนั่งแผ่ไปตลอดการนี้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีมหาราชะเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งนั่งคลุมตัวด้วยผ้าขาวตลอดศีรษะส่วนไหนในกายเธอทั่วทั้งตัวที่ผ้าขาวไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีข้อนี้เป็นฉันนั้นมหาราชะภิกขุนั่งแผ่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไปตลอดกายนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉะนั้นเหมือนกันดังนั้นถ้าโยมทำได้ถึงจตุตฌานฌานที่ 4นี่ก็ถือว่ามีกำลังอินทรีย์ที่มากซึ่งอุปมาที่ 4จะเปรียบเหมือนชายนั่งคลุมด้วยผ้าขาวตลอดศีรษะอันนี้ก็เป็นสัมมาสมาธิในอริยมรรคมีองค์ 8พวกเราดูการนอน4อย่างการนอน4อย่างเหล่านี้มีอยู่4อย่างอย่างไรเล่า4อย่างคือเปตสัยยากามโภคิสัยยาสีหสัยยาตถาคตสัยยานอนอย่างเปรตเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายโดยมากพวกเปรตย่อมนอนหงายนี้เรียกว่าเปตสัยยาสงสัยจะเป็นเปรตกันเยอะนะดูถ้าจะนอนหงายเยอะเนาะภิกขุทั้งหลายกามโภคิสัยยาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายโดยมากคนบริโภคกามย่อมนอนตะแคงโดยข้างเบื้องซ้ายนี้เรียกว่ากามโภคิสัยยาภิกขุทั้งหลายสีหสัยยาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายสีหเป็นพยาสัตว์ย่อมสำเร็จการนอนโดยข้างเบื้องขวาเท้าเหลื่อมเท้าสอดหางไว้ที่ระหว่างแห่งขาสีหนั้นครั้นตื่นขึ้นย่อมชะเง้อกายตอนหน้าขึ้นสังเกตกายตอนหลังถ้าเห็นความดิ้นเคลื่อนที่ของกายย่อมมีความเสียใจเพราะข้อนั้นถ้าไม่เห็นย่อมมีความดีใจนี้เรียกว่าสีหสัยยานอนรวดเดียวเลยมีใครนอนรวดเดียวไม่ดิ้นเลยบ้างมีไหมพอนอนหลับปุ๊บเช้าตื่นมาปุ๊บ5-6 ชั่วโมงไปแล้วนะท่าก็ยังอยู่ท่าเดิมเลยนะไม่มีเนาะถ้าใครทำได้ก็จะทราบเป็นปัจจตัง มาดูอันที่4ตถาคตสัยยาเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานซึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่เพราะระงับวิตกวิจารเสียได้เธอเข้าถึงทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในสามารถให้สมาธิผุดขึ้นเป็นธรรมเอกไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เพราะปิติจางหายไปเธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและได้เสวยสุขด้วยนามกายเข้าถึงตติยฌานไล่ตั้งแต่เข้าถึงฌาน1ฌาน2ฌาน3มาถึงฌานที่4
อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ นี้เรียกว่าตถาคตสายญาคือการนอนอย่างตถาคตภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลการนอนสี่อย่างมีใครนอนตะแคงขวาบ้างเท้าซ้อนเท้าเหลื่อมเท้า ดูพระสูตรสั้นๆตรงนี้พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายจิตนี้เป็นธรรมชาติประภัสสรเนี่ยประภัสสรมิทังแต่จิตนั่นแลเข้าถึงความเศร้าหมองแล้วเพราะอุปกิเลสอันเป็นอาคตุกะจรมาเราเรียกว่าหรือเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งความจริงข้อนั้นเพราะเหตุนั้นจิตภาวนาย่อมไม่มีแก่ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับดังนี้ภิกขุทั้งหลายจิตนี้เป็นธรรมชาติประภัสสรแต่จิตนั่นแลเป็นจิตพ้นวิเศษจากอุปกิเลสอันเป็นอากุณฑกะจรมานั้นได้เรากล่าวว่าอริยสาวกผู้มีการสดับย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งความจริงข้อนั้นเพราะเหตุนั้นจิตตภาวนาย่อมมีแก่อริยสาวกผู้มีการสดับดังนี้คนก็ไปหลงว่าจิตประภัสสรนะแล้วคิดว่าจิตประภัสสรเนี่ยมันไม่เกิดไม่ตายมันบริสุทธิ์แต่จริงๆแล้วจิตนั้นเป็นสังคตะจิตตังภาเวยังสังคตะเมตังจิตนี้เป็นสังคตะไม่ใช่อสังคตะสังคตะเป็นธรรมธาตุที่เกิดปรากฏแล้วก็เสื่อมปรากฏแล้วจิตนั้นเนี่ยเป็นละหุปริวัตตังคือเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแล้วจิตนั้นเนี่ยก็มีการเกิดการดับอยู่ตลอดทั้งกลางคืนและกลางวันนะที่พระองค์ตรัสว่ารัตติยาจะทิวสัสสัจจะอัญญเทวะอุปัชชติอัญญังนิรุชติกลางคืนบ้างกลางวันบ้างอื่นเกิดอื่นดับตลอดเวลาเลยดังนั้นมันเป็นตัวตนชั่วคราวมันไม่ใช่ของถาวรเราฝึกจิตนี้รู้จักจิตนี้ก็เพื่อให้เห็นตามความเป็นจริงว่าจิตนี้ไม่ใช่ของเราแล้วก็ปล่อยวางมันผู้ที่เข้ามาหลงยึดจิตนั่นเองเนี่ยคือผู้ที่หลงผู้ที่เดินมรรคและผู้ที่หายหลงซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินนะดังนั้นเมื่อกุมารกุมารีเนี่ยหมดฉันทะราคะนันทิตัณหาแล้วเนี่ยกุมารกุมารีก็ดับเย็นจากความพอใจในขันธ์ทั้งห้าดับเย็นจากความพอใจในเรือนน้อยๆที่เขากำลังเล่นอยู่ก็เป็นผู้ปราศจากราคะโทสะโมหะดับเย็นฉันทะดับเย็นราคะดับเย็นนันทิดับเย็นตัณหาได้นะสี่อย่างเนี้ยดังนั้นจิตไม่ใช่ของเรากายไม่ใช่ของเรากายเป็นโควิดแต่จิตไม่เป็นนะจิตไปเกิดต่อนะแล้วไปได้กายถ้าเกิดไม่ดีก็ไปเป็นกายสัตว์นรกหนักกว่าโควิดจริงนะดังนั้นก็ต้องรักษาจิตให้ดีนะช่วงยังหลุดพ้นไม่ได้เนี่ยรักษามันให้ดีคืออย่าให้มันไปตั้งอาศัยในผืนนาเลวนะหรือในผืนนาที่มันเป็นอกุศลจริงๆต้องไม่มีผืนนาเลยไม่ให้มันไปตั้งเลยแต่ถ้ามันไปตั้งก็เอาอกุศลออกไปก่อนส่วนกุศลเนี่ยนะเอาไว้เป็นเครื่องอยู่จนกว่ากายจะแตกทำลายแต่ถ้ากำลังเรามีพอระหว่างที่จิตหรือวิญญาณเนี่ยมันไปปฏิทิตังเนี่ยในสิ่งที่เป็นกุศลผืนนาที่เป็นกุศลเนี่ยก็ให้เราเห็นการเกิดดับต่อไปนะเพื่อให้ได้การปล่อยวางนะให้ได้การปล่อยการวางให้ได้นิพพิทาความเบื่อหน่ายในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณดังนั้นความเป็นตัวเราของเราก็จะมีอยู่5ธาตุเนี่ยรูป
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุมี5สิ่งนี้นะมันติดเชื้อโรคไปสักหนึ่งก็เหลืออีก4นะยังเหลืออีก4สบายๆนามธรรมเชื้อโรคมันเข้าไม่ถึงนะดังนั้นเราก็ยังสบายๆอยู่นะเวลามีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจะลืมนะพระสูตรนี้ที่ตรัสกับพระเจ้าประเสนที่โกศลนะฟังนานๆก็รู้สึกดูไพเราะนะเพราะถ้าเราน้อมนึกไปถึงภาวะจริงๆที่ขณะที่ราชทูตมาบอกพระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยแล้วบอกว่าเนี่ยภูเขาหินขนาดใหญ่สูงเทียมเมฆเนี่ยกำลังกลิ้งบทสัตว์มาเนี่ยถ้าข่าวนั้นมาจริงๆเนี่ยมาจากทั้ง4ทิศเนี่ยแล้วเราอยู่ตรงนี้เราจะทำอะไรนะโอ้มันกำลังจะตายแล้วเสียงปุ่มปอมปุ่มปอมมานะแผ่นดินสะเทือนมานะตลอดเลยเนี่ยท่านก็จะประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมออย่างเช่นโยมอยู่กับลมหายใจโยมต้องอยู่ตลอดเลยอย่าขาดอยู่อย่างสม่ำเสมอนะสร้างสิ่งที่เป็นกุศลนะความไม่ประมาทเป็นยอดของกุศลกุศลกรรมบท10สติปัฏฐาน4คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงก็อันเดียวกันอยู่กับลมดังนั้นก็เท่ากับอยู่กับลมหายใจไปกุศลกิริยายะได้ละธรรมจริยายะสมจริยายะกุศลกิริยายะและสุดท้ายปุญญกิริยายะนะซึ่งยอดของปุญญกิริยายะก็คือภาวนาทานศีลภาวนานะเราได้ภาวนาอยู่แล้วเราจับสุดยอดแล้วไม่มีอะไรละอย่างเนี้ยดังนั้นเท่ากับพระเจ้าเน้นให้อยู่ภาวนาเลยนะเน้นให้ภาวนาอย่างเดียวและการภาวนาเนี่ยมันเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันเนี่ยกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันวิบากของกรรมเนี่ยมี3ระดับเราทำกรรมอะไรเนี่ยเราดูหรือเปล่าว่ากรรมที่ทำเนี่ยมันส่งผลในปัจจุบันหรือเวลาถัดไปหรือเวลาถัดไปอีกนะต้องสร้างกรรมที่มีน้ำหนักมากดังนั้นเวลาเหลือน้อยแล้วเนี่ยภูเขาหินกำลังกลิ้งบทสัตว์มาจาก4ทิศเนี่ยพระองค์ต้องให้ธรรมะที่กระชับที่สุดนะมีประโยชน์สูงสุดต่อสัตว์ผู้นั้นซึ่งได้ภาวะแห่งความเป็นมนุษย์ซึ่งได้โดยยากดังนั้นพระองค์ก็จะเน้นไปที่การภาวนาเลยแล้วก็ภาวนาต่อเนื่องความเพียรของเราให้ทำต่อเนื่องอันนี้แหละมุมดีนะไม่งั้นพวกเราไม่ได้ภาวนานะหรือได้ภาวนาน้อยนะวันนี้ได้ภาวนาเต็มที่เหมือนเข้าคอร์สเลยใช่ไหมตอนนี้เข้าคอร์สประเทศไทยคงได้เข้าคอร์สเพราะมีพุทธศาสนาไงถ้าต่างชาติก็คงติดฟุ้งซ่านไปนะก็น่าเห็นใจเนาะเขาไม่มีคำสอนที่ให้สังวรสำรวมอินทรีย์ของเราจะมีคำสอนที่ทำให้เราเนี่ยพึ่งตนพึ่งธรรมได้อยู่กับโลกนี้ได้อยู่กับความสงบความนิ่งความไม่คลุกคลีด้วยผู้คนความวิเวกหลีกเล้นผู้ใดไม่มีหมู่คณะเป็นที่มายินดีไม่ยินดีในการละคนด้วยหมู่เนี่ยจักเป็นผู้เดียวยินดียิ่งในปวิเวกถึงที่สุดเนี่ยเป็นฐานะที่มีได้นะและที่สุดเนี่ยจะกระทำนิพพานให้แจ้งได้ดูก่อนมหาบพิตรครั้นเมื่อมหาภัยอันร้ายกาจที่ทำให้มนุษย์พินาศใหญ่โตถึงเพียงนี้บังเกิดขึ้นแล้วแก่พระองค์อะไรเล่าที่พระองค์จะพึงทรงกระทำในภาวะแห่งมนุษย์ที่ได้แสนยากข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครั้นเมื่อมหาภัยอันร้ายกาจที่ทำให้มนุษย์พินาศอันใหญ่โตถึงเพียงนั้นบังเกิดขึ้นแก่หม่อมฉันอะไรจะพึงเป็นกิจที่หม่อมฉันพึงกระทำในภาวะแห่งมนุษย์ที่ได้แสนยากเล่านอกจากการประพฤติธรรมนอกจากการประพฤติสม่ำเสมอนอกจากการสร้างกุศลนอกจากการทำบุญ
และพระองค์ก็โยงมาเรื่องของชรามรณะดูก่อนมหาบพิตรอาตมาภาพขอถวายพระพรให้พระองค์ทรงทราบดูก่อนมหาบพิตรชราและมรณะย่อมครอบงำพระองค์ดูก่อนมหาบพิตรก็และเมื่อชรามรณะครอบงำพระองค์อยู่อะไรเล่าจะพึงเป็นกิจที่มหาบพิตรพึงกระทำข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็และเมื่อชรามรณะครอบงำหม่อมฉันอยู่อะไรเล่าจะพึงเป็นกิจที่หม่อมฉันควรจะทำนอกจากการประพฤติธรรมธรรมจริยายะนอกจากการประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะนอกจากการสร้างกุศลกุศลกริยายะนอกจากการทำบุญปุญญกริยายาติข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการรบด้วยช้างเหล่าใดย่อมมีแก่พระราชาผู้เป็นกษัตริย์ได้มุรธาภิเษกแล้วผู้เมาแล้วในความเมาด้วยความเป็นใหญ่ผู้อันความกำหนัดในการกลุ่มลุมแล้วผู้ถึงแล้วซึ่งความมั่นคงในชนบทผู้ชำนะซึ่งปฐพีมณฑลอันใหญ่แล้วครอบงำอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อชรามรณะครอบงำอยู่คติวิสัยแห่งการรบแม้ด้วยช้างเหล่านั้นไม่มีเลยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการรบด้วยม้าแม้เหล่าใดการรบแม้ด้วยรถการรบแม้ด้วยทหารเดินเท้าแม้เหล่าใดย่อมไม่มีแก่พระราชาผู้เป็นกษัตริย์ได้รับมุรธาภิเษกผู้เมาแล้วเพราะความเมาในความเป็นใหญ่ผู้อันความกำหนัดในการกลุ่มลุมแล้วผู้ถึงแล้วซึ่งความมั่นคงในชนบทผู้ชำนะปัตภีมณฑลอันใหญ่แล้วครอบงำอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อชรามรณะครอบงำอยู่คติวิสัยแห่งการรบด้วยทหารเดินเท้าแม้เหล่านั้นไม่มีเลยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในราชสกุลนี้มหาอมาตย์ผู้มีมนต์ซึ่งสามารถที่จะใช้มนต์ทำลายข้าศึกที่ยกมาก็มีอยู่เหมือนกันแต่เมื่อชรามรณะครอบงำสิคติวิสัยแห่งการรบด้วยมนต์แม้เหล่านั้นหามีไม่อันหนึ่งข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในราชสกุลนี้เงินทองทั้งที่อยู่ในพื้นดินทั้งที่อยู่ในเวหาดซึ่งพวกหม่อมฉันสามารถจะใช้เป็นเครื่องมือยุแย่ให้ข้าศึกที่ยกมาแตกกันก็มีอยู่เป็นอันมากข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแต่เมื่อชรามรณะครอบงำสิคติวิสัยแห่งการรบแม้ด้วยทรัพย์เหล่านั้นหามีไม่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็แลเมื่อชรามรณะครอบงำอยู่อะไรเล่าจะพึงเป็นกิจที่หม่อมฉันควรทำนอกจากการประพฤติธรรมนอกจากการประพฤติสม่ำเสมอนอกจากการสร้างกุศลนอกจากการทำบุญถูกแล้วมหาบพิตรถูกแล้วก็เมื่อชรามรณะครอบงำอยู่อะไรเล่าจะพึงเป็นกิจที่พระองค์ควรทำนอกจากการประพฤติธรรมธรรมจริยายะนอกจากการประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะนอกจากการสร้างกุศลกุศลกริยายะนอกจากการทำบุญปุญญกริยายาติภูเขาใหญ่แล้วด้วยศิลาจดท้องฟ้ากลิ้งบทสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศแม้ฉันใดชลาและมัจจุก็ฉันนั้นย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายคือพวกกษัตริย์พวกพราหมณ์พวกแพทย์พวกสูตรพวกจันทานและคนเทมูลฝอยไม่เว้นใครๆไว้เลยย่อมย่ำยีเสียสิ้นณที่นั้นไม่มียุทธภูมิสำหรับพลช้างพลม้าไม่มียุทธภูมิสำหรับพลรถไม่มียุทธภูมิสำหรับพลราบและไม่อาจจะเอาชนะแม้ด้วยการรบด้วยมนต์หรือด้วยทรัพย์เพราะฉะนั้นแลบุรุษผู้เป็นบัณฑิตมีปัญญาเมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตนพึงตั้งศรัทธาไว้ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ผู้ใดมีปกติประพฤติธรรมะด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้นั่นเทียวผู้นั้นละโลกนี้ไปย่อมบันเทิงในสวรรค์สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะ